มาแล้วครับฝนมาแล้วนะครับที่เราบรรยากาศท้องทุ่งอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนรีบมาแล้วก็รีบไปมันก็ตกหลายมือเลยเด้อจ้ะอ๋อกันอยู่อีก2-3ไม่ใช่อยู่พูดจังสิเรียนไทยเอาไปถึงบ้านโอ้ยคุณล่ะว่าว่าหน้าตรงอืม